เดี๋ยวก่อนเรียนน้องๆมีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะเข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลยโอเคเรามาต่อกันเรื่องมรสุมกันเลยก่อนอื่นที่เราจะไปเรื่องมรสุมเนี่ยเราก็มาดูกันว่าคำว่ามรสุมที่จริงเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่เนาะคำว่ามรสุมนะคะรากศัพท์ของมันเนี่ยมาจากภาษาอาหรับิกแปลว่าฤดูกาลดังนั้นเนี่ยมรสุมในที่นี้นะคะจึงหมายถึงความหมายของมันนะคือการพัดพาของลมที่มีช่วงเวลาตามฤดูกาลเห็นไหมเอ่ยการพัดพาของลมที่มีช่วงเวลาตามฤดูกาลลักษณะของมันเนี่ยก็จะคล้ายกับลมบกลมทะเลก็คือลมบกลมทะเลเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาของมันก็คือลมบกจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันและลมทะเลก็จะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนมรสุมก็จะคล้ายๆกันคือเกิดขึ้นตามฤดูกาลแต่ว่าลักษณะที่แตกต่างไปจากลมบกกับลมทะเลนี้ก็คือมรสุมเนี่ยจะเกิดนานกว่าก็คือเขียนว่าคล้ายลมบกลมทะเลแต่ว่าจะเกิดนานกว่าแล้วก็ปกคลุมพื้นที่กว้างกว่าปกคลุมพื้นที่กว้างกว่าด้วยนะคะทีนี้บางคนเผื่อใครลืมเนาะว่าลมบกลมทะเลคืออะไรเดี๋ยวพี่จะมาทวนให้ฟังอีกทีนึงลมบกนะคะช่วงเวลาที่มันเกิดเนี่ยก็คือโอเคลมบกเกิดในเวลากลางคืนตอนแรกที่พี่พูดพี่อาจจะพูดผิดเนาะสลับกันแต่ลมบกเนี่ยจะเกิดในเวลากลางคืนคำว่าลมบกเนี่ยหมายความว่าลมเนี่ยจะพัดจากบกลงทะเลถ้ามีชื่อของอันไหนเนี่ยก็คือจะพัดมาจากที่นั้นถ้าลมบกก็แปลว่าพัดมาจากบกแล้วประโยชน์ของลมบกก็คือใช้ออกเรือได้นั่นเองเพราะว่ามันจะช่วยพัดเรือให้ออกจากบกได้ง่ายขึ้นซึ่งเขาก็จะออกหาปลากันแล้วมันเกิดในตอนกลางคืนดังนั้นเนี่ยชาวประมงก็มักจะออกหาเรือออกหาปลาในตอนกลางคืนแล้วก็กลับมาตอนเช้าก็เอาปลามาขายได้พอดีนะคะส่วนลมทะเลเนี่ยก็จะตรงกันข้ามก็คือเกิดในเวลากลางวันแล้วก็จะพัดจากทะเลขึ้นมาบกประโยชน์ของลมทะเลเนี่ยก็คือใช้ให้เรือกลับฝั่งในตอนเช้าทีนี้เรามาดูรูปภาพนี้กันรูปข้างบนเนี่ยจะเป็นลมทะเลเนาะส่วนรูปด้านล่างเนี่ยจะเป็นลมบกก็คือในตอนกลางวันเนี่ยพื้นดินเนี่ยจะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้เร็วกว่าดังนั้นเนี่ยอากาศที่พื้นดินก็จะมีอุณหภูมิสูงกว่าส่วนพื้นน้ำเนี่ยจะรับความร้อนได้ช้ากว่าอากาศเหนือพื้นน้ำก็จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าจากที่เราเคยท่องว่าร้อนสูงหนาวสูงไปหาร้อนต่ำใช่ไหมคะอากาศหนาวหรือว่าอากาศที่เย็นกว่าบริเวณพื้นน้ำเนี่ยจึงไหลเข้าไปแทนที่อากาศร้อนเหนือพื้นดินซึ่งอากาศร้อนเหนือพื้นดินจะยกตัวสูงขึ้นไปที่ท้องฟ้านะคะ
ดังนั้นเนี่ยลมก็จะไหลจากบริเวณเหนือพื้นน้ำมายังพื้นดินจึงเรียกว่าลมทะเลนั่นเองสลับกันในเวลากลางคืนพื้นดินเนี่ยจะคายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำส่วนพื้นน้ำเนี่ยก็จะคายความร้อนได้ช้ากว่าดังนั้นอุณหภูมิในเวลากลางคืนก็จะสลับกับในเวลากลางวันก็คือพื้นน้ำจะมีอุณหภูมิสูงกว่าส่วนพื้นดินจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าอากาศเหนือพื้นดินที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจึงไหลเข้าไปแทนที่อากาศเหนือพื้นน้ำที่ลอยตัวขึ้นนั่นเองก็จะเป็นลมที่พัดออกมาจากบกจึงเรียกว่าลมบกทีนี้เราก็มาดูกันว่ามันเกิดขึ้นในตอนไหนจากที่บอกไปว่าลมบกลมทะเลเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาเช้าเย็นกลางวันกลางคืนใน1 วันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นครบ1 รอบนั่นเองแต่กับมรสุมเนี่ยจะต่างออกไปมรสุมเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นฤดูกาลซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าแล้วฤดูกาลบนโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงจากที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆนะคะว่าเราอยู่บนโลกที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์และมีอาทิตย์เป็นศูนย์กลางโลกเนี่ยมีแกนเอียงประมาณ 23.5 องศาทำให้แกนเอียงของโลกนี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าฤดูกาลนั่นเองก็เราจะมาดูกันอันนี้คือพาธเวย์ในการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์1 รอบนะคะเรามาดูกันที่รูปแรกเลยก็คือรูปนี้ถ้าเราจะดูรังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะเห็นว่ารังสีจากดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะละส่องมาตรงๆที่พื้นโลกถ้าเราเทียบจะเห็นได้ว่าที่เส้นนี้เนี่ยคืออีควอเตอร์ดังนั้นเนี่ยรังสีจากดวงอาทิตย์ก็จะส่องเอียงไปที่ลัติจูดที่อยู่ข้างบนถ้าโลกเคลื่อนที่มายังตรงนี้รังสีก็จะส่องไปที่ตรงกลางพอดีถ้าเคลื่อนที่มาที่ตรงนี้รังสีก็จะส่องเอียงไปทางซีกโลกใต้และถ้ามาที่สุดท้ายก็จะส่องมาตรงกับตรงกลางเหมือนเดิมการที่รังสีจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศในการส่องมาที่พื้นโลกนี้เป็นผลมาจากแกนเอียงของโลกแกนเอียงของโลกนี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าฤดูกาลซึ่งถ้าเราอยู่ซีกโลกเหนือเนี่ยแล้วดวงอาทิตย์ส่องรังสีเบนมาทางซีกโลกเหนือเราจะเรียกช่วงเวลานี้ว่าฤดูร้อนหรือว่าซัมเมอร์หลังจากซัมเมอร์แล้วเนี่ยมันก็จะรังสีจากดวงอาทิตย์ก็จะเคลื่อนที่ส่องลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งส่องตรงไปที่อีควอเตอร์นะคะตามรูปนี้อันนี้ก็จะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงมันร่วงเพื่อรอฤดูหนาวมันจะได้ไม่ตายนะคะพอฤดูใบไม้ร่วงเสร็จโลกเคลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่ารังสีเนี่ยเบนไปอยู่ฝั่งซีกโลกใต้แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ที่ซีกโลกเหนือดังนั้นที่ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นฤดูหนาวของเราหรือว่าวินเทอร์พอจบฤดูหนาวไปแล้วโลกเคลื่อนที่มาที่จุดนี้ก็จะได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ส่องมาที่อีควอเตอร์พอดีก็จะเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิก็สปริงฟอลหรือว่าออทัมหลังจากนั้นเนี่ยโลกก็จะหมุนวนกลับมาที่เดิมที่เป็นฤดูร้อนแล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่ง1 รอบมันก็จะใช้เวลา1 ปีพอดีดังนั้นเนี่ยใน1 ปีก็จะเกิดฤดู4 ฤดูนี้เกิดขึ้นครบรอบ1 ปีก็จะมีทั้งหมด4 ฤดูพอดีนั่นเอง
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเราก็จะอยู่ฝั่งซีกโลกเหนือถ้าสมมติว่าเราย้ายประเทศไปอยู่ที่ออสเตรเลียซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ฝั่งซีกโลกใต้ฤดูร้อนของซีกโลกเหนือจะเท่ากับฤดูหนาวของซีกโลกใต้ฤดูหนาวของซีกโลกใต้ฤดูหนาวของซีกโลกเหนือก็จะกลายไปเป็นฤดูร้อนดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านเราอากาศหนาวเย็นแล้วเราไปเที่ยวที่ออสเตรเลียในช่วงเวลานั้นเราก็จะเจอกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนมันก็จะสลับกันนั่นเองทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามรสุมเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นฤดูแล้วฤดูเนี่ยเกิดขึ้นจากการเอียงของโลกแล้วก็จะเกิดสลับกันครบรอบใช้เวลา1 ปีพอดีดังนั้นมรสุมที่เกิดก็จะแบ่งประเภทตามช่วงเวลาที่มันเกิดได้2แบบหลักๆแบบแรกเรียกว่ามรสุมฤดูหนาวกับแบบที่2เรียกว่ามรสุมฤดูร้อนทีนี้ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่ามรสุมฤดูหนาวดังนั้นเนี่ยมรสุมฤดูหนาวก็จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวส่วนมรสุมฤดูร้อนก็จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนมรสุมฤดูหนาวเนี่ยมีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเพราะว่าทิศทางของลมเนี่ยจะพัดมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่วนมรสุมฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีอีกชื่อหนึ่งว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เหตุผลเดิมก็คือมีทิศพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองมรสุมฤดูหนาวเนี่ยเกิดจากพื้นดินเย็นกว่าพื้นน้ำทำให้ลมเนี่ยพัดจากดินไปน้ำถ้าเราดูแผนที่โลกนะลองดูรูปนี้อันนี้คือในช่วงฤดูหนาวหรือว่าวินเทอร์ช่วงวินเทอร์เนี่ยจำได้ไหมพระอาทิตย์เนี่ยจะส่องไปที่ซีกโลกใต้นี่พระอาทิตย์นี่คือโลกรังสีเนี่ยมันจะส่องเอียงไปทางซีกโลกใต้ทำให้บริเวณพื้นดินบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำลงแล้วพื้นน้ำที่มันอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากกว่าเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสูงกว่าเพราะอยู่ใกล้กับรังสีของดวงอาทิตย์มากกว่าดังนั้นเนี่ยอากาศก็จะไหลจากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าทำให้ทิศทางของลมเนี่ยพัดจากแผ่นดินออกไปที่มหาสมุทรเนื่องจากว่าพื้นดินเย็นกว่าพื้นน้ำจากแผนที่อันเมื่อกี้ก็คือมรสุมเนี่ยจะพัดจากเทือกเขาไซบีเรียลงสู่มหาสมุทรอินเดียมอม้าจุดย่อมาจากมหาสมุทรนะลักษณะของอากาศที่ถูกพัดมาด้วยเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิต่ำก็คือเป็นอากาศหนาวแต่ก็แห้งคือเป็นหนาวแบบแห้งๆเพราะว่ามันไม่ได้พัดมาจากพื้นน้ำมันพัดมาจากพื้นดินจึงมีความแห้งทีนี้ถ้าเป็นฝั่งมรสุมฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะสลับกันก็คือจะเกิดจากการที่พื้นดินเนี่ยร้อนกว่าพื้นน้ำอากาศก็จะไหลจากที่ที่เย็นไปยังที่ที่ร้อนกว่าก็คือพัดจากน้ำขึ้นไปบนแผ่นดินถ้าเทียบในแผนที่ก็คือ
จากมหาสมุทรอินเดียเนี่ยกลับไปที่เทือกเขาไซบีเรียลักษณะของอากาศเนื่องจากว่ามันพัดมาจากมหาสมุทรดังนั้นเนี่ยมันจะพัดพาความชื้นเข้ามาด้วยก็จะเป็นอากาศที่ร้อนชื้นนั่นเองซึ่งอากาศร้อนชื้นเนี่ยจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ดังนั้นในช่วงที่เกิดฝนตกเนี่ยก็จะเป็นอิทธิพลของมรสุมฤดูร้อนด้วยส่วนหนึ่งทีนี้เรามาดูแผนที่กันก็อันเมื่อกี้อธิบายมรสุมฤดูหนาวไปแล้วทีนี้เราจะมาดูมรสุมฤดูร้อนกันบ้างมันก็จะสลับกันกับอันเมื่อกี้ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยจะส่องมาที่ซีกโลกเหนือมากกว่าทำให้พื้นดินได้รับรังสีมากกว่าแล้วก็มีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นน้ำก็จะมีอุณหภูมิต่ำกว่ามันก็จะทำให้อากาศเหนือพื้นน้ำยกตัวขึ้นแล้วไหลไปแทนที่อากาศเหนือพื้นดินพออากาศไหลมาจากน้ำเนี่ยมันก็จะพัดพาความชื้นมาด้วยดังนั้นอากาศในช่วงนี้ก็จะเป็นอากาศร้อนที่มีความชื้นผสมอยู่ต่อมาเรามาดูกันว่ามรสุมเนี่ยมีอิทธิพลต่อประเทศไทยยังไงบ้างเราก็ต้องแบ่งตามฤดูใช่ไหมก็ฤดูร้อนก็จะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งช่วงเวลามันคือช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมซึ่งช่วงเนี้ยมันก็คือหน้าฝนของประเทศไทยใช่ไหมแต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยทั่วโลกนะเขาจะเป็นฤดูร้อนกันอย่างประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยก็จะเป็นฤดูร้อนเลยแต่ว่าประเทศไทยที่เป็นหน้าฝนเพราะว่ามันได้รับอิทธิพลของมรสุมชนิดนี้ทำให้มันไม่ได้ร้อนมากสักเท่าไหร่ก็จะออกแบบชื้นมากซะมากกว่าซึ่งมันก็จะพัดมาจากมหาสมุทรอินเดียเข้าหาไทยผลที่ได้ก็คือฝนตกชุกพอฝนตกชุกเนี่ยเราเลยเรียกหน้านี้ว่าหน้าฝนโดยเฉพาะแถบชายฝั่งแล้วก็เทือกเขาด้านรับลมพอเป็นฤดูหนาวเนี่ยมรสุมที่ส่งผลต่อประเทศไทยก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเวลาก็จะเป็นกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาก็คือเป็นช่วงหน้าหนาวของประเทศเรานั่นเองมันจะพัดมาจากแถบมองโกแล้วก็ประเทศจีนผลที่ได้คืออากาศจะหนาวเย็นและแห้งแล้งแต่ก็จะไม่เกิดฝนตกท้องฟ้าจะปลอดโปร่งท้องฟ้าโดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานแต่ว่าภาคใต้เนี่ยเป็นข้อยกเว้นก็คือภาคใต้เขาจะมีคำที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก็คือฝน8แดด4ก็คือหน้าฝนของเขาเนี่ยจะยาวนานถึง8เดือนส่วนหน้าร้อนเนี่ยก็จะยาวนานแค่4เดือนหน้าฝนที่มันยาวนานขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าในช่วงฤดูหนาวที่กรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ภาคใต้เขาก็จะหนาวกันแต่ในภาคใต้แทนที่จะหนาวฝนกลับตกหนักเขาก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นหน้าฝนตลอดก็เลยเรียกฝน8แดด4เนาะทีนี้เรามาดูกันว่าทิศทางลมมรสุมเนี่ยเป็นยังไง
จากภาพก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันก็จะพัดมาจากจีนแล้วก็มองโกพัดมาในทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือก็คือทิศนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเรามาดูที่ภาคอีสานลมก็จะพัดตรงๆเลยมาจากประเทศจีนพัดมาที่ภาคอีสานตรงๆภาคนี้ก็เลยได้รับอากาศที่หนาวเย็นแบบเต็มๆแล้วก็อาจจะส่งต่อผ่านมาที่ภาคกลางอีกสักนิดนึงแต่พอเรามาดูเส้นนี้แถบภาคใต้เนี่ยการที่มันจะผ่านมาถึงภาคใต้ได้มันจะต้องผ่านอ่าวไทยก่อนพอมันผ่านอ่าวไทยมันก็เลยพัดพาความชื้นที่อ่าวไทยเข้ามาที่ภาคใต้นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมภาคใต้ถึงได้ฝนตกหนักในขณะที่ภาคอื่นเนี่ยอากาศเขาหนาวเย็นกันกลับกันเรามาดูมรสุมฤดูร้อนกันบ้างมรสุมฤดูร้อนเนี่ยหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ต้องพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็คือทิศนี้จะเห็นว่ามันพัดตรงๆมาจากมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ประเทศไทยเลยดังนั้นเนี่ยมันจึงนำพาความชื้นที่มหาสมุทรเนี่ยมาที่ประเทศไทยแบบเต็มๆประเทศไทยก็เลยได้รับฝนมากในช่วงนี้โดยเฉพาะภาคใต้แล้วก็แถบตะวันตกซึ่งภาคตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไปดูแผนที่เราจะเห็นว่ามันมีเทือกเขาที่ตั้งสูงวางตัวในแนวยาวทำให้บริเวณหน้าเขาเนี่ยที่มันรับลมฝั่งเนี้ยมีฝนตกหนักแต่พอพ้นเขามาแล้วเนี่ยฝนก็จะเบาบางลงเพราะว่ามันถูกกั้นไว้ด้วยเทือกเขาสูงนั่นเองต่อมาเรามาดูเรื่องสุดท้ายของบทนี้กันก็คือเรื่องร่องมรสุมบางคนถ้าใครจำได้อาจจะจำได้เนาะที่เราเคยสอนกันไปเมื่อบทที่2ร่องมรสุมเนี่ยมันก็คือร่องความกดอากาศต่ำนั่นแหละถือว่าเป็นการทบทวนบทที่2แล้วกันชื่อย่อภาษาอังกฤษก็จะมีชื่อเท่ๆว่า ITCC มันเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศลอยตัวแล้วปะทะกันที่รอยต่อของแฮดลีย์เซลจำได้ไหมเนื่องจากถ้าใครจำไม่ได้ก็จดไปอีกทีหนึ่งก็ได้เนื่องจากอากาศลอยตัวแล้วปะทะกันที่บริเวณศูนย์สูตรลักษณะของมันนะมันสามารถย้ายตำแหน่งได้แต่ว่าการย้ายตำแหน่งนั้นจะมีปัจจัยมากำหนดก็คือการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์คือร่องมรสุมเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์เพราะว่าการยกตัวของอากาศจะขึ้นอยู่กับความร้อนซึ่งความร้อนมันก็ขึ้นอยู่กับรังสีจากดวงอาทิตย์นั่นเองดังนั้นเนี่ยร่องมรสุมจึงสามารถเคลื่อนที่ได้แต่จะเคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์และจะอยู่หลังจากดวงอาทิตย์พอมันเคลื่อนที่ได้เนี่ยทำให้บางบริเวณที่เดิมมันอยู่เหนือร่องมรสุมมันก็จะกลับเปลี่ยนไปรับลมฝั่งใต้แทนอย่างเช่นบริเวณใกล้ศูนย์สูตรสมมุติเป็นประเทศอินโดนีเซียที่อยู่ใกล้ศูนย์สูตรมากที่สุดนะจากเดิมเนี่ยร่องมรสุมมันอยู่ตรงนี้อีควอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นแฮดลีย์เซลอากาศก็จะยกตัวขึ้นที่ตรงนี้แล้วก็ปะทะกันเกิดเป็นร่องณจุดนี้ประเทศอินโดนีเซียอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมานิดนึงก็จะรับลมที่อยู่ทางฝั่งเหนือแต่พอมันย้ายตำแหน่งตามดวงอาทิตย์ปุ๊บร่องเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาฝั่งซีกโลกเหนือนิดนึง
จากเดิมประเทศอินโดนีเซียที่เคยรับลมเหนือเนี่ยตอนนี้มันก็จะไปรับลมที่อยู่ฝั่งใต้แทนเข้าใจเนาะซึ่งลมความกดอากาศต่ำนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็อากาศแปรปรวนโอเคเราก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับบทที่4เรื่องพายุและมรสุมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าเราเรียนอะไรไปบ้างก็พายุกับมรสุมที่เราเรียนไปเนี่ยน้องๆอย่าลืมเอาไปทวนกันนะคะพายุที่พบบ่อยและมีอิทธิพลมากต่อประเทศไทยมีอยู่3ประเภท1จำได้ไหมพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นได้ยังไงไปทบทวนเอานะ2คือทอร์นาโดนี่เป็นแม่แบบในการเรียนพายุแบบอื่นๆตามมาและสุดท้ายคือพายุหมุนเขตร้อนซึ่งเป็นพายุที่เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็มีผลมากต่อประเทศไทยส่วนมรสุมก็จะมี2อย่างเท่านั้นมรสุมฤดูร้อนกับมรสุมฤดูหนาวก็อย่าลืมไปทวนลักษณะการเกิดทิศทางลมแล้วก็ช่วงเวลาฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเทปหน้าเรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันเรียนจบแล้วอย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามว่าในแอปได้เลยและพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ2เราเป็นที่มาอีกรอบหนึ่งเนาะเอาให้คุณที่มาไว้แล้วก็ทำงานแล้วก็ทำถ้าเป็นเราจำไปเลยจำอย่างเดียวเลยตอนที่ลืมอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ออกเลยเพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าอยู่ในห้องสอบก็คือลืมก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ยทำได้หมดถ้าสดชื่น